มองกล้องด้วยน้องนักข่าวเขาสนใจว่าเราอยู่ก็อยากคนจากประมาณแล้วเราพูดถึงข่าวคนอยู่ไปเอาของมาจากร้านก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทางช่างเขาประมาณการแล้วจะจ่ายเป็นเงินสดมาให้อันตอนในล้ำข้าวไปในนอนอยู่ไหนถ้ากันอยู่ข้างล่างจ้าถ้ากันอยู่ข้างล่างไปมันก็ไปเลยจ้าไปก่อนยังมาถึงข้างล่างซ้ำเดินขึ้นมาหันหลังไงบ่ท่านในหอดพื้นล้ำข้าวไปเลยจ้า26.3เสียงมันดังก็ของเทศบาลเนี่ยเขาให้ไปก่อนเลยส่วนนี้ใช่ไหมให้คนอยู่ข้างบนจ้าคนนอนอยู่ข้างบนเส้นน้ำฝนตกคนกับจีวงพอลังค่าไปเพิ่นยังยืนเขาตัดไฟไหมคะยายยายซื้อไว้นะคะบุญมาแท้ค่ะรอบแล้ววันนี้มาใหม่วันนี้เป็นห่วงพวกเราครับคืออย่างนี้เมื่อกี้ก็บอกมาโน้นเหมือนกันจะจ่ายเป็นเงินสดเดี๋ยวต้องใช้เวลาที่จะให้ช่างตำรวจถ่ายภาพเลยแต่ว่าก็ได้แต่ว่าต้องรอนิดนึงคือต้องมาถามเรานะอะไรต่างๆนี่เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยทรัพย์สินที่มันเสียหายไปเราชดเชยได้แต่ถ้าตัวเราเนี่ยเป็นอะไรไปมันก็